วัสดีนะครับผมอยู่กับช่องเตซ่านะครับเตซ่าใครอยากให้ก็เชิญนะเสียงสั่นนะครับเดี๋ยวน่าจะไปน่าจะไต่เขาบ้างครับกระบะรถไม่ติดข้องนะนี่ฮะกระบะติดข้องนะนี่ฮะดูแต่ผมนี่ก็ไม่ดันแล้วนะผมไม่ดันกระบะนะครับอันนี้ผมเล่นเหมือนจริงหน่อยนะครับเฮ้ยQuack.
เป็นหัวแล้วกัน ก็ขอจบสตรีมเป็นเท่านี้นะครับขอจบสตรีมเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะ